สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาครับคลิปนี้จะเป็นคลิปทำหน้าต่างกระจกหัวปีกนกขั้นตอนการเตรียมไม้พวกใสพวกซอยแบบนี้ขออนุญาตผ่านเร็วนะครับไม้ที่จะใช้ทำชิ้นส่วนต่างๆมีตามนี้ครับโดยไม้ตัวขั้นให้เป็น6ช่องจะตัดและซอยผ่าครึ่งในช่วงต่อไปหาความยาวของไม้หัวท้ายและตัวขั้นแนวนอนที่รวมความยาวของเดือย จะนำไม้ขอบมาวางแล้ววัดก็ได้ ซึ่งในคลิปนี้จะทำหน้าต่างขนาด50คูณ100แต่ขนาดที่จะต้องทำจริงคือ51คูณ101แต่ผมจะชอบขีดเส้นตามขนาดของความกว้างของหน้าต่างในการหาความยาวที่จะทำหัวท้าย ตัดตามความยาวที่วัดมาก่อนหน้านี้ จะเอาไม้แต่ใบเลื่อยนิดเดียวก่อนให้เห็นรอย แล้ววัดรอยที่แตะดูว่าได้ขนาดหรือเปล่า เป็นการเช็คให้แน่ใจก่อนตัด ไม้ที่ตัดมาที่เดือยสำหรับการทำงานในคลิปนี้จะใช้เครื่องมือที่ใช้ประจำ ถ้าผมได้บอกเราเธอที่ทำเดือยแบบนี้จะทำคลิปมาลงในครั้งหน้า ผ่าครึ่งตัวขั้นแนวนอนวาดเส้นสำหรับตัดหัวปีกนก แต่งให้เส้นโค้งตัดและเจียแต่ง
ขีดเส้นตำแหน่งของหัวท้ายและขั้นแนวนอนดอกที่จะใช้ตีลบมุมพร้อมเซาะร่องตีลายเซาะร่องท้ายขั้นแนวนอนขอบบานตีลายลบมุมเซาะร่องหัวปีกนกใส่ดอกผาร่องเดือยผ่าร่องเดือยตามตำแหน่งเส้นที่ขีดแบ่งไว้ความลึกของร่องจะเท่ากับความยาวของเดือยประกอบเพื่อวัดดูขนาดความกว้างและความยาวคันแนวตั้งที่จะตัด
ตัดขั้นแนวตั้งแล้วลองมาทาบดู ทีเดือยขั้นแนวตั้งซอยให้ขนาดเท่ากันกับขั้นแนวนอนแล้วนำไปตีไหลลบมุมเซาะร่อง ใช้แค่3ตัวต่อบานนำมาประกอบรัดให้แน่นตรงเดือยหัวท้ายและขั้นแนวนอนควรใส่กาวด้วยพอดีผมลืมใส่ตัดส่วนที่เกินส่วนกระจกปกติผมไม่ได้ใส่แต่ในคลิปนี้จะสาธิตวิธีใส่ครับบอกไว้ก่อนเลยเป็นครั้งแรกที่ผมตัดกระจกมีดตัดกระจกผมก็ไม่มีเห็นมีเศษกระจกกองอยู่พอใช้ได้เปื้อนนิดหน่อยวัดขอบด้านในได้เท่าไหร่เอามาบวกความลึกของร่องทั้งด้านความกว้างและความสูง ที่จริงหน้าต่างต้องติดเข้ากับวงกบแล้วค่อยใส่กระจกคงจะเอาดีทางด้านนี้ไม่ได้ละดูสภาพได้มา2 แผ่นจะใส่แค่ช่องตรงกลางนะครับขีดเส้นไว้สังเกตตอนจะขยับให้กลับมาที่เดิมจะใส่ด้านซ้ายก่อนให้เคาะตัวขั้นกลางไปทางขวาหาอะไรมารองด้านล่างประมาณครึ่งหนึ่งของร่องกระจก เอากระจกที่ตัดมาใส่โดยสอดขึ้นข้างบนก่อนแล้วปล่อยกระจกลงมาให้ถึงตัวรองจากนั้นเคาะตัวขั้นกลางไปทางขวาให้ชิดกับกระจกที่ใส่ก่อนหน้านำกระจกมาใส่ทำเหมือนกันกับด้านขวาเคาะตัวขั้นกลางให้เส้นที่ขีดไว้กลับมาตรงกัน
ยิงตะปูไม่ให้ตัวขั้นกลางเคลื่อน จัดแผ่นกระจกให้เข้าไปครึ่งหนึ่งของร่องทุกบ้าน แล้วยิงกาวซิลิโคนติดกระจก ขออภัยที่ใส่ไม่ครบทุกช่อง และไม้ไม่สวยเท่าไหร่ ถ้าชอบคลิปกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยครับ